นี่คือวิชาที่ทรงพลังที่สุดที่พวกเราจะมอบให้แก่ท่านมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ตั้งแต่ระดับกายภาพไปจนถึงจิตวิญญาณหากทุกท่านสามารถทำให้3องค์ประกอบนี้มีพลังงานที่สูงได้ความเป็นไปได้ใหม่จะเกิดครับและทั้งหมดนั้นอยู่ในตัวท่านมาตั้งแต่แรกแล้วการเรียนรู้และการศึกษาคือสิ่งที่กำหนดอิสรภาพในชีวิตด้วยสิ่งนี้จะทำให้คนกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการด้วยการศึกษาเราจะสร้างโลกใหม่ได้ทั้งใบนี่คือเหตุผลที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในคลาสออนไลน์นะครับ The Mastermind of Millionaire จิตวิทยาความสำเร็จสู่สมองมิลลานสำหรับคอร์สนี้ครับวันเสาร์ที่19ตุลาคมและวันที่26ตุลาคมเริ่มคอร์ส 19:09 นาทีครับและเรามาเรียนรู้กับ The Mastermind of Millionaire กันนะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระความสุขและความทุกข์ของการเป็นมนุษย์ครับคุณผู้ฟังคิดว่ามันขึ้นตรงอยู่กับเรื่องอะไรในปรัชญาและในเชิงจิตวิทยาความเป็นมนุษย์ความสุขและความทุกข์ของท่านขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ครับเดี๋ยวผมจะเฉลยในตอนหลังแต่ผมอยากให้คุณผู้ฟังเข้าใจเรื่องราวนี้ก่อนมีกี่ครั้งแล้วครับที่เราเจ็บปวดจากใครบางคนมีกี่ครั้งแล้วครับที่เรารู้สึกว่าคนที่อยู่รอบตัวเราไม่ใช่คนที่สร้างแรงบันดาลใจให้เราอีกทั้งยังบั่นทอนกำลังใจของเราในบางครั้งหรือบางคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราให้กำลังใจเราทำในสิ่งที่ดีและมีความหมายต่อชีวิตเรากลับรู้สึกมีความสุขไม่ได้อยู่กับคนเหล่านั้นทุกท่านครับนี่คือปรัชญาที่เป็นความจริงของชีวิตหากท่านเข้าใจสิ่งนี้ท่านจะใช้ชีวิตได้สุขสงบมากขึ้นโดยไม่รู้ตัวครับและผมมีเรื่องราวหนึ่งจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังสำหรับปรัชญานี้กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วครับที่หมู่บ้านเล็กๆในหุบเขาอันเงียบสงบมีพระเซนผู้เฒ่าคนหนึ่งชื่อว่าอาจารย์โซเกนท่านเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามหลักการเซนอย่างเคร่งครัดผู้คนจากทั่วทุกสารทิศต่างเดินทางมาหาอาจารย์โซเกนเพื่อที่จะฟังเรื่องราวฟังปรัชญาชีวิตเพื่อที่จะดำเนินชีวิตอย่างสุขสงบจนกระทั่งวันหนึ่งครับมีลูกศิษย์คนหนึ่งของอาจารย์โซเกนชื่อว่าทาโร่ครับทาโร่เดินทางมาหาอาจารย์โซเกนด้วยความหนักใจเพราะเขาต้องไปคบหากับกลุ่มคนที่มักจะซุบซิบนินทาและทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจอยู่บ่อยครั้งและเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำอย่างไรกับสถานการณ์ในชีวิตตอนนี้เขาจึงตัดสินใจเดินทางไปหาอาจารย์โซเกนครับแล้วก็ถามตรงๆเลยว่าอาจารย์ข้ารู้สึกเหมือนจิตใจของข้าเต็มไปด้วยความมืดมิดข้าไม่รู้ว่าข้าจะต้องทำอย่างไรข้าควรคบหาคนอย่างไรและเขาจะต้องเป็นคนแบบไหนข้าถึงจะมีความสุขเพราะทุกวันนี้ข้ารายล้อมตัวเองไปด้วยคนที่ช่างซุบซิบนินทาคนที่ดูถูกคนที่อิจฉาริษยาและคนที่ไม่รู้จักควบคุมตัวเองข้ารู้สึกว่าคนเหล่านี้ทำให้ข้ามีความทุกข์อยู่บ่อยครั้งเหลือเกินข้าควรจะทำอย่างไรตรงนี้มาลองมองย้อนดูในชีวิตจริงกันครับคุณผู้ฟังมีใครสักคนที่รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วไม่สบายใจอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าคิดลบตามเขาหรือพลังหมดมีไหมครับและขอให้ทุกท่านฟังเรื่องราวนี้ให้จบว่าอาจารย์โซเกนแนะนำว่าอย่างไรอาจารย์โซเกนได้ยินดังนั้นก็มองหน้าทาโร่เงียบๆครับแล้วก็ตอบว่าข้าจะยังไม่สอนเจ้าตรงๆหรอกเพราะเรื่องนี้มันเป็นถึงปรัชญาชีวิตมันจะต้องเรียนรู้อย่างลุ่มลึกและลึกซึ้งแต่เอาเป็นว่าวันพรุ่งนี้ท่านมาหาเราเดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไรสักอย่างทาโร่ก็ตอบตกลงครับวันเวลาผ่านไปวันรุ่งเช้าก็เข้ามาทาโร่และอาจารย์ก็เดินทางไปที่แม่น้ำทันทีที่มาถึงครับอาจารย์โซเกนยื่นแก้วน้ำ2 ใบให้ทาโร่ใบหนึ่งเต็มไปด้วยน้ำสะอาดใสสามารถมองเห็นก้นแก้วได้อีกใบหนึ่งเต็มไปด้วยน้ำขุ่นที่มีทั้งเศษดินเศษตะกอนไม่สามารถมองทะลุไปยังก้นแก้วได้พระอาจารย์โซเกนครับก็ยื่นแก้วทั้ง2 ใบให้กับทาโร่แล้วก็ถามตรงๆเลย
เราให้ท่านเลือกแก้วใบใดใบหนึ่งท่านจะดื่มน้ำจากแก้วไหนล่ะเป็นคุณผู้ฟังจะเลือกถ้วยใบไหนครับถ้วยที่เป็นน้ำใสใช่ไหมครับเพราะทาโร่ก็บอกว่าข้าจะเลือกแก้วน้ำที่มีน้ำใสสะอาดแล้วกันอาจารย์เพราะน้ำขุ่นมันไม่ดีต่อสุขภาพอาจารย์โซเกนได้ยินอย่างนั้นก็ยิ้มครับอาจารย์จึงตอบกลับมาว่าใช่แล้วคนที่เราคบหาในชีวิตก็เหมือนแก้วน้ำทั้งสองใบนี่แหละถ้าเจ้าคบหาคนที่มีจิตใจสะอาดมีทัศนคติที่ดีเขาก็จะเหมือนน้ำใสที่ให้พลังชีวิตแก่เจ้าในทุกๆครั้งที่ท่านได้อยู่ร่วมกับเขาหรือได้ดื่มน้ำแก้วนั้นไปแต่ถ้าเจ้าคบหาคนที่จิตใจสับสนและเต็มไปด้วยความหม่นหมองมันก็เปรียบเสมือนน้ำในถ้วยที่ขุ่นมัวเมื่อเจ้าดื่มเข้าไปสุขภาพของเจ้าก็จะเสื่อมเสียทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจมันจึงเป็นเรื่องสำคัญที่เจ้าจะต้องมาทบทวนบ่อยๆว่าทุกวันนี้เจ้ากำลังดื่มน้ำจากถ้วยใบไหนอยู่ทุกวันนี้คุณผู้ฟังคิดว่าตัวเองกำลังดื่มน้ำจากถ้วยใบไหนอยู่ครับผมขอให้ทุกท่านตอบกับตัวเองนะครับเพราะบางครั้งเราก็กำลังหลอกตัวเองว่าเรากำลังดื่มน้ำสะอาดทั้งที่ความจริงน้ำในถ้วยนั้นมันอาจจะขุ่นมัวจนมองไม่เห็นอะไรเลยก็ได้ผมขอให้ทุกท่านตอบกับตัวเองนะครับไม่มีใครตอบแทนท่านได้เลยอาจารย์โซเกนก็จึงบอกว่ามันก็จริงอยู่นะและข้าเชื่อว่าเจ้าก็น่าจะสงสัยว่าเราจะทำอย่างไรหากตัวเองจะต้องลายล้อมไปด้วยคนที่เปรียบเสมือนถ้วยน้ำขุ่นเพราะบางครั้งมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อาจารย์โซเกนก็เลยตอบไปเลยครับมันจริงที่ว่าเจ้าไม่สามารถหลีกเลี่ยงน้ำขุ่นได้ตลอดเวลาบางครั้งก็อาจจะมีใครสักคนมาทำให้เจ้าหงุดหงิดมาทำให้เจ้าไม่พอใจในชีวิตแต่จงระลึกไว้ว่าเจ้าสามารถเลือกว่าจะดื่มน้ำใสหรือจะดื่มน้ำขุ่นเจ้าเลือกได้การฝึกจิตใจการมองเห็นความจริงการอยู่กับปัจจุบันและการรู้ในสิ่งที่ถูกและสิ่งที่ผิดจะทำให้เจ้าเห็นความแตกต่างระหว่างสิ่งที่ทำให้จิตใจเจริญเติบโตหรือเจ้าก็จะรู้ว่าอะไรทำให้จิตใจของเจ้ามืดมัวถ้าเจ้าสังเกตทาโร่ก็ถามตอบครับแต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนน้ำขุ่นให้เป็นน้ำใสมันพอจะมีวิธีการบ้างหรือไม่ท่านอาจารย์ก็ตอบทาโร่ไปตรงๆครับมันก็อาจจะมีแต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเจ้าลองดูนี่สิอาจารย์โซเกนครับหยิบถ้วยน้ำขุ่นขึ้นมาแล้วก็เอานิ้วคนแล้วก็ปล่อยไว้สักพักน้ำที่ตอนแรกมันขุ่นตะกอนมันวนอยู่รอบๆถ้วยตะกอนมันก็จะเริ่มตกไปอยู่ตรงก้นถ้วยครับแล้วน้ำมันก็เริ่มใสอาจารย์โซเกนก็จึงบอกว่าเจ้าเห็นอะไรไหมบางทีน้ำขุ่นก็อาจเปลี่ยนเป็นน้ำใสได้มันอาจจะตกตะกอนลงได้ถ้าเจ้ารู้จักรอให้มันสงบตรงกันข้ามหากเจ้าต้องการเปลี่ยนน้ำขุ่นให้เป็นน้ำใสและเอาแต่ไปคนไปปรับเปลี่ยนรูปแบบน้ำยังไงมันก็จะไม่ใสน้ำมันก็จะขุ่นอยู่อย่างนั้นมันก็เปรียบเสมือนการที่เราอยากจะไปเปลี่ยนแปลงใครบางคนด้วยอารมณ์โกรธเราอยากไปบังคับให้คนคนนั้นทำในสิ่งที่เราคาดหวังมันก็ไม่ต่างจากการที่เราเอานิ้วไปคนให้น้ำมันขุ่นอยู่ตลอดเวลาจนสุดท้ายมันก็ทำลายสุขภาพของเจ้าเองตรงนี้ลึกซึ้งมากครับทาโร่ก็จึงนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ตอบออกมาเลยว่าข้าเข้าใจแล้วท่านอาจารย์ข้าจะต้องเลือกดื่มจากน้ำใสและเรียนรู้ที่จะรอให้น้ำขุ่นสงบลงข้าจะระวังสิ่งที่ข้าเลือกดื่มขอบคุณท่านอาจารย์คุณผู้ฟังได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้ครับเฉลยได้เลยครับสิ่งที่กำหนดความสุขและความทุกข์ของมนุษย์คือเรื่องเดียวครับความสัมพันธ์คุณผู้ฟังลองจินตนาการดูนะครับหากในโลกหรือในจักรวาลนี้มีแค่ตัวท่านอยู่คนเดียวท่านจะไม่มีปัญหาเรื่องการเงินท่านจะไม่มีปัญหาเรื่องการงานท่านจะไม่มีปัญหาเรื่องความรักท่านจะไม่มีปัญหาความทุกข์ใดๆในโลกเลยถ้าไม่มีความสัมพันธ์นี่คือปรัชญาหนึ่งของอัลเฟรด แอดเลอร์ครับมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ยึดโยงความสุขและทุกข์กับความสัมพันธ์แทบทั้งสิ้นรวมถึงสัตว์อื่นๆด้วยครับเพราะความสัมพันธ์ทำให้เราแสวงหาทำให้เราเปรียบเทียบทำให้เราไขว่คว้าบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะแสดงตัวตนของเราออกมาคำถามที่มันน่าสนใจก็คือหากไม่มีความสัมพันธ์เราจะไม่มีความทุกข์จริงๆหรือ
แล้วถ้าเป็นเรื่องปัญหาสุขภาพปัญหาที่มันไม่ได้ต้องเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์โดยตรงล่ะมันจะเกี่ยวข้องกับความสุขความทุกข์อย่างไรคำตอบก็คือหากโลกนี้ไร้ความสัมพันธ์ปัญหาสุขภาพจะไม่ใช่ความทุกข์ครับมันจะเป็นแค่ความเจ็บปวดแต่มันจะไม่ใช่ความทุกข์ปัญหาเรื่องของการเงินยิ่งแทบไม่ต้องพูดถึงเลยครับถ้าไม่มีความสัมพันธ์เราก็คงไม่ต้องใช้เงินเพราะเงินมีค่าเพราะทุกคนเห็นว่าเงินสำคัญและยอมรับให้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนแต่ถ้าเราอยู่คนเดียวในโลกเงินก็ไม่จำเป็นครับทุกท่านเห็นปรัชญาอะไรเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ไหมครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองข้ามสิ่งนี้เพราะจริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้ครับที่เราจะอยู่ในจักรวาลนี้ตัวคนเดียวเพราะนอกจากจะไม่มีความทุกข์เราก็อาจจะไม่มีความสุขด้วยเราจะเฉยๆจากที่เราเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตชีวาเราอาจจะไม่ต่างจากก้อนหินหรือต้นไม้เลยมันก็มีทั้งได้และมีทั้งเสียนั่นเองคำถามก็คือหากเรารู้แล้วว่าความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วเราจะบริหารจัดการความสัมพันธ์ที่ดีกับความสัมพันธ์ที่ไม่ดีได้อย่างไรทุกท่านครับความจริงอย่างหนึ่งก็คือทุกปัญหาในชีวิตของท่านจะมีเรื่องของความสัมพันธ์มาเกี่ยวข้องเสมอและต่อจากนี้แหละครับผมจะให้คุณผู้ฟังมองเห็นปรัชญาบางอย่างที่จะทำให้ท่านก้าวข้ามเรื่องของความสัมพันธ์ผมจะต่อจากนิทานเรื่องนี้นะครับเอพิโซดนี้จะเป็นนิทานตลอดคลิปตอนนั้นครับทาโร่ก็เดินกลับไปที่หมู่บ้านด้วยหัวใจที่เบิกบานแต่ก็ยังมีความคิดบางอย่างที่วนเวียนอยู่ในใจเขาสงสัยอย่างหนึ่งครับอาจารย์โซเกนบอกให้เราเลือกคบคนที่ดีแต่เราเองก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าแล้วจะต้องเลือกอย่างไรแล้วจะดูแบบไหนว่าคนคนนั้นควรที่จะคบหาหรือไม่ทาโร่จึงกลับไปหาอาจารย์โซเกนอีกครั้งในเช้าวันรุ่งขึ้นครับแล้วก็ถามคำถามนี้ตรงๆเลยข้าเข้าใจว่าคนที่ข้าพบเจอมีพื้นฐานแตกต่างกันแต่ข้าควรตัดสินใจอย่างไรว่าใครควรคบและใครควรเฝ้าระวังอาจารย์โซเกนเห็นดังนั้นก็เลยชี้นิ้วไปที่ดอกไม้ช่อหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งที่กำลังอยู่ที่สวนนะครับแล้วก็ถามทาโร่เจ้าเห็นอะไรหรือเปล่าดอกไม้เหล่านั้นพวกมันบานพร้อมกันแต่ก็ไม่ได้เกิดมาจากต้นเดียวกันแต่เพราะสภาพแวดล้อมที่มันอยู่มันเลยเติบโตมาคล้ายๆกันเจ้าลองดูสิถึงแม้สภาพแวดล้อมต้นทุนการเกิดมาจะแตกต่างกันแต่เมื่อมันได้อยู่รวมกันเข้ามันก็จะมีบางอย่างที่เหมือนหรือคล้ายกันอาจารย์โซเกนก็เลยเริ่มอธิบายครับต่อจากนี้หากเจ้าสงสัยว่าใครเป็นคนที่ควรคบและใครเป็นคนที่ควรเฝ้าระวังจงนำสิ่งนี้มาระลึกไว้ในชีวิตเสมอและตรงนี้สำคัญมากครับผมอยากให้คุณผู้ฟังทบทวนกับตัวเองด้วยว่าถ้วยน้ำที่เรากำลังดื่มอยู่ในทุกวันนี้เป็นน้ำขุ่นหรือน้ำใสเรามาดูตรงนี้ครับอาจารย์โซเกนเริ่มแบบนี้ครับต่อไปนี้คือคนที่เจ้าควรคบพวกเขาจะเป็นดั่งบัณฑิตในชีวิตของท่านคนประเภทที่หนึ่งคนที่มีจิตใจสงบและมั่นคงทาโร่ก็สงสัยทำไมคนที่มีจิตใจสงบและมั่นคงจึงเป็นคนที่ข้าควรคบหรือท่านอาจารย์อาจารย์ก็ตอบครับคนที่จิตใจนิ่งเหมือนน้ำในแก้วใสพวกเขาจะไม่ถูกคลื่นแห่งความวุ่นวายในชีวิตมากระทบด้วยความสุขุมความสงบนิ่งนี้เองเขาจะเป็นพลังแห่งจิตวิญญาณให้กับเจ้าได้เมื่อเขาอยู่ข้างกายท่านแม้ว่าจะเผชิญกับปัญหาพวกเขาก็ยังคงมั่นคงในความคิดและการกระทำคนเหล่านี้เมื่อเติบใหญ่ขึ้นจะเป็นแรงบันดาลใจไม่ใช่เพียงแค่ตัวเจ้าแต่ผู้คนรอบข้างด้วยคนเหล่านี้คือคนที่เจ้าควรดึงดูดเข้ามาในชีวิตและที่สำคัญเจ้าเองก็ควรที่จะเป็นคนคนนั้นด้วยคนประเภทที่หนึ่งที่ควรคบครับคนที่มีจิตใจสุขุมและมั่นคงบางทีเราอาจจะยังไม่เคยเข้าใจสิ่งนี้อย่างถ่องแท้จนกระทั่งมาเจอปรัชญานี้แหละครับข้อที่2คนที่ให้กำลังใจและสนับสนุนการเติบโตของเจ้าเป็นอีกคนหนึ่งที่เจ้าควรมองว่าเขาเป็นบัณฑิตในชีวิตคุณผู้ฟังมีใครที่เวลาเรามีความฝันและเขาคอยสนับสนุนคอยผลักดันคอยให้กำลังใจหรือเปล่าครับคนประเภทนี้ครับมีคุณค่ายิ่งกว่าทรัพย์สินเงินทองใดๆในโลกครับอาจารย์โซเกนก็เลยตอบกลับมา
คนที่เชื่อมั่นในความสามารถของเจ้าและกระตุ้นให้เจ้าพัฒนาตนเองคนเหล่านี้จะไม่เพียงแต่เห็นข้อดีในตัวของเจ้าแต่ยังผลักดันให้เราเป็นคนที่ดียิ่งขึ้นด้วยพวกเขาจะยืนเคียงข้างเมื่อเราต้องการการสนับสนุนคนเหล่านี้จะสร้างคุณค่าให้กับชีวิตของท่านจงเลือกคบคนที่สนับสนุนและชื่นชมในจุดเด่นของท่านคนประเภทที่2ครับเรามาไขความลับของข้อนี้กันคนที่สามารถให้แรงสนับสนุนหรือให้แรงบันดาลใจดูได้แบบนี้ครับคุณผู้ฟังลองเอาความฝันหรือเป้าหมายชีวิตแล้วก็ไปถามเขาว่าเขาคิดเห็นอย่างไรหากเขาเป็นน้ำใสเป็นถ้วยน้ำที่ใสเขาจะให้แรงบันดาลใจท่านเขาจะชื่นชมหรือเขาอาจจะถามว่าท่านมีวิธีการอะไรบ้างล่ะเพื่อที่จะประสบความสำเร็จเขาจะช่วยท่านคิดด้วยครับคนประเภทนี้คือถ้วยน้ำใสจงรักษาไว้ให้ดีครับถ้าท่านมีอยู่หรือถ้ายังไม่มีเราจงดึงดูดตัวเราเองไปหาคนกลุ่มนั้นที่เขาขยันในการพัฒนาตัวเองครับและผมเชื่อว่าคอมมูนิตี้ในช่องที่ท่านกำลังฟังอยู่ตอนนี้ก็มีเพียบเลยครับต่อไปคนประเภทที่3อาจารย์โชเกนก็บอกทาโร่ครับคนกลุ่มที่3ที่เจ้าควรคบหาและเขาจะเป็นบัณฑิตในชีวิตของท่านคนที่มองเห็นคุณค่าของชีวิตของตนเองและของผู้อื่นคนที่ไม่ด่วนตัดสินเพียงเพราะสถานะที่แตกต่างกันคนที่มองเห็นว่าทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพเท่าเทียมกันนี่คือการเห็นคุณค่าของเพื่อนมนุษย์ครับอาจารย์โซเกนพูดต่อคนที่มีความเมตตาในจิตใจมองเห็นคุณค่าในทุกสิ่งรอบตัวคนเช่นนี้จะทำให้เจ้ารู้จักความกรุณาและความยุติธรรมพวกเขาจะสอนให้เจ้าเห็นว่าทุกชีวิตมีคุณค่าแม้จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ยังมีความหมายคนกลุ่มนี้คือคนที่จะเติมเต็มความเบิกบานใจเติมเต็มความสุขสงบให้กับชีวิตของเจ้าพวกเขาจะเป็นเสมือนถ้วยน้ำใสที่จะทำให้เจ้าได้รับพลังทุกครั้งเมื่อดื่มกินเรามาวิเคราะห์ข้อนี้ครับคนที่มองเห็นคุณค่าเพื่อนมนุษย์คนที่ไม่ซุบซิบนินทาผู้อื่นคนเหล่านี้แหละครับคือคนที่ท่านควรคบหาต่อไปครับคนประเภทที่4คนที่มีสติและปัญญาประเภทที่4นะครับอาจารย์โซเกนพูดต่อคนที่ใช้สติในการตัดสินใจมีความเข้าใจในสิ่งต่างๆไม่ตัดสินใจด้วยความหุนหันพลันแล่นหรือด้วยอารมณ์โทสะคนเหล่านี้จะช่วยชี้ทางเจ้าเมื่อเจ้าสับสนและจะทำให้เจ้าเห็นแสงสว่างในทางที่ถูกต้องคนที่มีสติปัญญาครับในชีวิตจริงดูได้แบบนี้ครับคุณผู้ฟังลองเอาคำถามที่มันจะต้องช่วยกันคิดหรือคำถามเชิงปรัชญาไปถามเขาดูคนที่มีสติปัญญาจะคุยรู้เรื่องครับส่วนคนที่ยังไม่มีสติปัญญาครับเวลาเราเอาคำถามเชิงวิชาการหรือคำถามปรัชญาชวนคิดไปถามเขาเขาจะมองว่าเราเป็นตัวตลกหรือเขาอาจจะวิพากษ์วิจารณ์เราด้วยซ้ำดูได้ง่ายๆแค่นี้เลยครับมันเลยเป็นเหตุผลครับเวลาอยากจะอ่านใจใครอยากจะดูสติปัญญาของใครเอาคำถามที่มันสร้างสรรค์ไปพูดคุยสนทนากับเขาและสิ่งนี้จะบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างมากครับกับความคิดของเขาต่อไปครับคนประเภทที่5ที่เปรียบเสมือนถ้วยน้ำใสที่ท่านควรดื่มกินคนที่รู้วิธีใช้คำพูดให้ปราศจากมลทินครับคำพูดครับบัณฑิตจะใช้คำพูดในทางสร้างสรรค์จะไม่ใช้คำพูดในการว่าร้ายหรือซุบซิบนินทาใครคุณผู้ฟังครับมีปรัชญาหนึ่งที่ผมมีโอกาสได้เรียนจากบุคคลประสบความสำเร็จนะครับหากอยากรู้ว่าคนคนหนึ่งเหมาะที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของท่านหรือไม่แค่คำพูดก็ดูได้แล้วครับเรามาดูองค์ประกอบกัน 1. คนคนนั้นพูดแต่เรื่องอดีตหรือไม่หากคนคนนั้นพูดแต่เรื่องอดีตก็แสดงว่าเขายังจมปลักอยู่กับความสำเร็จหรือความล้มเหลวหรือปมของตัวเองคนประสบความสำเร็จจะพูดถึงอนาคตและความเป็นไปได้ใหม่หรือโอกาสต่างๆหรือบางทีเขาอาจจะพูดบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เราได้กลับมาดื่มด่ำกับปัจจุบันองค์ประกอบที่1องค์ประกอบที่2คนสำเร็จหรือบัณฑิตจะพูดเพื่อให้เราได้ช่วยกันคิดเพื่อได้หาทางแก้จะไม่พูดในเชิงของการพร่ำบ่นจบครับ
นี่คือวิธีการใช้คำพูดครับดูได้แบบนี้เลยครับแต่ผมจะแถมไปอีกข้อหนึ่งข้อที่3บัณฑิตจะใช้คำพูดโดยการรักษาน้ำใจผู้อื่นรู้จักพูดและก็รู้จักที่จะเงียบแต่คนที่ยังไม่ใช่บัณฑิตหรือยังเป็นน้ำขุ่นจะใช้คำพูดเล่าเรื่องตัวเองเล่าแต่สิ่งที่ตัวเองอยากจะพูดโดยไม่สนเลยว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นใช่สิ่งที่อีกฝ่ายสนใจจริงๆหรือไม่คำพูดครับก่อนที่เราจะใช้เขาเราเป็นนายของมันแต่เมื่อเราใช้คำพูดไปแล้วคำพูดนั้นจะกลายเป็นนายของเราทันทีจบครับสำหรับน้ำใสที่ท่านควรดื่มกินเข้ามาในชีวิตและผมแถมอีกข้อหนึ่งแล้วกันครับคนที่มีเป้าหมายในชีวิตและมีเป้าหมายในการทำสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าเพียงแค่ผลประโยชน์ของตัวเองคนเหล่านี้ก็เป็นบัณฑิตในชีวิตของท่านควรที่จะคบหาเขาหรืออย่างน้อยเขาก็อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อผู้อื่นคนเหล่านี้ในภายหลังจะประสบความสำเร็จ 100% ครับ 100%และทีนี้ทุกท่านอาจจะอยากเริ่มเจอบัณฑิตหรือคนที่เป็นน้ำใสที่ให้แรงบันดาลใจกับท่านตรงนี้ผมขออนุญาตนำโอกาสหนึ่งมาให้ทุกท่านครับเพราะนี่คือโอกาสที่ดีมากครับที่ท่านจะได้เจอคนที่ให้แรงบันดาลใจกับท่านได้นี่คือสุดยอดเทศกาล Wellness เพื่อพัฒนาความเป็นผู้นำและนำพาท่านไปเจอคนที่เป็นผู้นำระดับ World Class นี่คืองาน Dragonfly Summit 2024 ครับนี่คืองานที่ถูกจัดขึ้นโดย3แม่ทัพผู้นำการเปลี่ยนแปลงทางสังคมครับคุณแพมคุณวูดดี้และคุณซินดี้ครับในงานนี้คุณผู้ฟังจะได้เรียนรู้วิธีการเป็นผู้นำในทุกมิติที่จะมาเพิ่มพลังและแนวคิดใหม่ในการใช้ชีวิตซึ่งมันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างยั่งยืนครับมาดูกันว่าคนที่ท่านจะได้ไปเจอในที่แห่งนี้มีใครบ้างคนที่1สตีเวนบาร์ตเลย์ครับผู้เขียนหนังสือ The Diary of a CEO ท่านที่2ครับยูวัลโนอาห์ ฮารารีผู้เขียนหนังสือ Sapiens และผมเชื่อว่าเขาจะให้อินไซต์ข้อมูลบางอย่างให้แก่ท่านได้แน่นอนท่านที่3ร็อกซี่นาฟอซี่ผู้เขียนหนังสือ Manifest เล่มสีส้มยังจำได้ไหมครับท่านจะได้ไปเจอเขาและคนที่4ดรคิมจากทีมไซมอนซินเนกครับนักคิดและก็นักสร้างแรงบันดาลใจหากทุกท่านยังจำหนังสือ Start with Why ได้นี่คือหนึ่งในผู้ร่วมสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาครับซึ่งนี่คือโอกาสครั้งสำคัญที่เราจะได้ไปเจอผู้นำระดับ World Class และท่านจะได้เจอคนที่มีกรอบความคิดในการพัฒนาตัวเองแบบเดียวกับทุกท่านครับดังนั้นทุกท่านครับนี่ไม่ใช่สิ่งที่เรานำมาขายแต่มันคือโอกาสที่ท่านจะได้ไปเจอความยิ่งใหญ่ในระดับโลกครับสำหรับคุณผู้ฟังที่ติดตามช่องนี้ผมไปนำโค้ดส่วนลดมาให้ครับสามารถใช้โค้ดส่วนลด DF Library 10ท่านจะได้รับส่วนลด 10% จากราคาบัตรและลุ้นรับสิทธิผู้โชคดีจำนวน25ท่านครับและเพียงใช้โค้ดนี้ครับท่านจะได้รับสิทธิในการได้รับลายเซ็นจากนักเขียนที่ท่านสนใจซึ่งสิทธิพิเศษนี้สำหรับผู้ใช้โค้ดของ The Library เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์และข้อมูลไว้ข้างล่างเพราะสุดท้ายครับยิ่งเราพาตัวเองไปอยู่กับคนแบบไหนเราก็จะเป็นแบบนั้นทีนี้เราจบในเรื่องของถ้วยน้ำใสครับเรามาดูกันว่าแล้วคนที่เราไม่ควรคบหรือควรเฝ้าระวังที่เปรียบเสมือนถ้วยน้ำขุ่นเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับทาโร่ก็จึงถามอาจารย์เลยว่าขอบคุณท่านอาจารย์ข้ารู้แล้วว่าข้าควรจะคบหาคนแบบไหนแต่ท่านพอจะช่วยชี้แนะข้าได้บ้างหรือไม่ว่าคนแบบไหนล่ะที่ข้าไม่ควรคบอาจารย์โชเกนก็บอกนี่คือคำถามที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งที่เจ้าได้ถามข้ามาเลยข้าก็จะตอบเจ้าไปดังนี้ต่อไปนี้คือคนที่เจ้าควรเฝ้าระวังคนประเภทที่1คนที่เปลี่ยนแปลงจิตใจตามสภาพอารมณ์หรือไร้วินัยไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นั่นเองอาจารย์โซเกนบอกแบบนี้ครับคนที่จิตใจผันผวนและไม่มั่นคงพวกเขาจะถูกอารมณ์ชักจูงและอาจนำเจ้าไปสู่ทางที่ไม่ดีเมื่อเจ้าคบกับคนที่ลังเลสงสัยสับสนเช่นนี้เจ้าก็จะเริ่มสับสนตามและเสียความมั่นใจในตัวเองคนที่เป็นทาสของอารมณ์มักจะนำพาเจ้าไปเจอกับความสุขสำราญความสุขแบบผิวเผินเป็นความสุขที่ได้มาเร็วและก็หายไปเร็วและหลายครั้งมันจะนำมาซึ่งความทุกข์ต้นเหตุก็เป็นเพราะจิตใจของพวกเขาขาดความมั่นคงและระเบียบวินัยนั่นเองนี่คือคนที่เจ้าควรเฝ้าระวังทาโร่นี่คือน้ำขุ่นประเภทที่1ครับดูได้แบบนี้ครับคนที่มีอารมณ์ที่ไม่มั่นคงมักจะทำในสิ่งที่สำคัญก็ต่อเมื่อต
ตัวเองพร้อมหรือตัวเองอยากทำถ้าไม่อยากทำก็จะปล่อยวางปล่อยปละละเลยผัดวันประกันพรุ่งดูได้แค่นี้เลยครับหากคุณผู้ฟังอยากรู้ว่าคนคนหนึ่งจิตใจเขาไม่มั่นคงหรือไม่ลองดูว่าเขาทำตามคำพูดหรือทำตามการรับปากของตัวเองได้มากแค่ไหนคนที่มีจิตใจมั่นคงคือคนที่มีระเบียบวินัยในชีวิตครับหากเขาอยากจะออกกำลังกายเขาก็จะเริ่มดูวางแผนและลงมือทำเขาจะไม่รอแต่คนที่จิตใจไม่มั่นคงก็จะผัดผ่อนไปเรื่อยๆนั่นเองดูง่ายๆแค่นี้เลยครับน้ำขุ่นประเภทที่2อาจารย์โชเกนก็บอกกับทาโร่ว่าคนประเภทที่2ที่เจ้าควรเฝ้าระวังก็คือคนที่เห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตนโดยไม่คำนึงถึงผู้อื่นเลยใช้คำว่าเห็นแก่ตนเองก็ได้ครับคนที่ใส่ใจแต่ความต้องการและผลประโยชน์ของตนเองโดยไม่คำนึงถึงผู้อื่นพวกเขาจะเอาเปรียบหรือเขาอาจจะเอาเจ้าเนี่ยแหละเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จโดยไม่สนเลยว่าคนอื่นจะต้องเสียเปรียบอะไรไปบ้างการที่เจ้าพาตัวเองไปอยู่ใกล้คนเหล่านี้เจ้าจะรู้สึกไม่ปลอดภัยและไม่สบายใจและสิ่งที่เจ้าจะเจอในภายหลังก็คือการถูกทรยศหักหลังคนที่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่นดูอย่างไรได้บ้างล่ะเรามาดูแบบนี้กันครับเรามาลองสังเกตคนเวลาที่เขาเจอผลประโยชน์เวลาที่เขาได้รับความสำเร็จเขากล่าวขอบคุณคนที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนเขาหรือไม่หากคำตอบคือใช่แสดงว่าเขาเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมีเอมพาธีแต่ถ้าคำตอบคือไม่เลยแถมยังเอาดีเข้าตัวทั้งหมดเลยเขาก็อาจจะยังเป็นคนที่ต้องเฝ้าระวังอยู่ก็ได้ครับทุกท่านเราอาจจะไม่สามารถตัดสินเขาได้แต่เราแค่สังเกตได้และแพทเทิร์นอะไรที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆนั่นแหละครับตัวตนของคนตรงนี้สำคัญมากนะครับคนที่มีเป้าหมายเพื่อที่จะเอาแต่ผลประโยชน์โดยไม่สนเลยว่าสิ่งที่เขาทำจริงๆมันสร้างคุณค่าอะไรได้บ้างภายหลังคนเหล่านี้จะเอาเปรียบแล้วก็จะทำให้ท่านเขาเรียกว่าเจอกับดักในชีวิตในด้านความสัมพันธ์โดยไม่รู้ตัวในโลกนี้มีผู้สำเร็จหลายท่านนะครับที่เคยถูกหักหลังจากคนประเภทนี้และถ้าท่านรู้สิ่งนี้แล้วแสดงว่าท่านมีอาวุธในการป้องกันตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทาโร่ก็เลยชอบใจข้อนี้มากก็เลยถามอาจารย์ต่อเลยว่าข้าเข้าใจแล้วว่าข้าควรดูปณิธานของคนที่ต้องการทำเพื่อผู้อื่นมากกว่าผลประโยชน์ของตนเองหากข้าพาตัวเองไปอยู่กับคนที่เห็นแก่ตัวสุดท้ายข้าอาจจะเป็นคนเห็นแก่ตัวไปด้วยหรือข้าอาจจะถูกทรยศหักหลังขอบคุณท่านอาจารย์แล้วคนประเภทต่อไปที่ข้าต้องเฝ้าระวังเป็นคนประเภทไหนกันหรืออาจารย์โซเกนก็บอกครับคนประเภทที่3ที่เจ้าควรเฝ้าระวังก็คือคนที่มองโลกในแง่ลบและชอบวิพากษ์วิจารณ์นี่คือคนที่เราต้องเฝ้าระวังครับมาดูกันว่าอาจารย์สอนว่าอย่างไรคนที่มองทุกเรื่องในแง่ร้ายทั้งที่เรื่องนั้นบางทีก็มีโอกาสซ่อนอยู่คนที่มองเห็นแต่อุปสรรคและปัญหาโดยไม่สนเลยว่ามีความเป็นไปได้ใหม่อะไรซ่อนอยู่บ้างคนเหล่านี้จะวิพากษ์วิจารณ์ทุกอย่างรอบตัวโดยที่ไม่พยายามแก้ไขคนเช่นนี้จะดูดพลังงานทางจิตใจของเจ้าเขาจะทำให้เจ้ารู้สึกท้อแท้และหมดหวังที่จะก้าวไปข้างหน้าคนประเภทนี้ดูได้ง่ายๆครับเวลาเขาเจอปัญหาเขาบ่นหรือเขาให้กำลังใจและมองหาโอกาสเวลาเราเจอหน้าเขาบทสนทนาส่วนใหญ่เป็นในเรื่องของการพูดถึงอนาคตที่จะเกิดขึ้นหรือพร่ำบ่นแต่อดีตและชีวิตดูได้แค่นี้เลยครับ anything you do is everything you do ครับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำที่ดูเหมือนมันจะไม่ได้เชื่อมโยงอะไรแต่ทั้งหมดบ่งบอกทุกอย่างที่เป็นเรามาตั้งแต่แรกแล้วครับและนี่คือคนประเภทที่3ที่เจ้าต้องเฝ้าระวังทาโร่คนประเภทที่4ที่เจ้าจะต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกันคนประเภทนี้เหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเจ้าใช้เวลาอยู่กับเขาบ่อยๆเจ้าจะสูญเสียแรงบันดาลใจและเจ้าก็จะกลายเป็นคนที่เกียจคร้านไปด้วยคนประเภทนั้นก็คือคนที่พูดแต่ไม่ลงมือทำคนที่ไม่มี integrity หรือไม่มีการรักษาสัจจะนั่นเองเรื่องของสัจจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับหากคุณผู้ฟังมีโอกาสได้ใช้
to do list ของ The Library ในหน้าสุดท้ายจะเป็นเรื่องของ commitment หรือสัจจะที่เราได้ให้ไว้กับคนอื่นเรามาดูกันว่าน้ำขุ่นประเภทนี้อันตรายขนาดไหนอาจารย์โซเกนบอกทาโร่ว่าคนที่มักจะพูดเรื่องความฝันและแผนการมีความฝันย่อมเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าหากคนคนนั้นไม่เคยลงมือทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันหรือไม่แสดงความจริงจังออกมาเลยการที่เจ้าอยู่ใกล้คนเหล่านี้เจ้าจะรู้สึกหมดหวังและขาดแรงผลักดันในตัวเองคนที่พูดแต่ไม่ทำคนที่มีความฝันแต่ก็ผัดผ่อนหรือหาข้ออ้างต่างๆเพื่อที่จะทำให้ตัวเองไม่ต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรคนประเภทนี้อาจจะไม่ใช้คำว่าแย่ครับแต่เขาจะบั่นทอนแรงบันดาลใจของท่านและท่านก็จะเป็นไปแบบเดียวกับเขาเมื่อท่านใช้เวลาด้วยมากๆนี่คือน้ำขุ่นที่เราต้องเฝ้าระวังครับต่อไปครับคนประเภทที่5คนที่ใช้คำพูดอย่างไร้การควบคุมคนที่พูดมากแล้วมักจะพูดในแง่ร้ายซุบซิบนินทาผู้อื่นแล้วก็พูดในเรื่องไร้สาระคนประเภทนี้เจ้าก็ต้องเฝ้าระวังคนประเภทที่5นั่นเองและเรามักจะพูดถึงปรัชญานี้กันบ่อยใช่ไหมครับยังจำคลิปที่ผมเคยทำไว้ได้ไหมครับปากและลิ้นคือต้นเหตุของปัญหาของเรา 95% มันเลยเป็นเหตุผลที่เราจะต้องดูแลเจ้าสิ่งนี้ให้ดีครับคำพูดของเราเองจบครับทาโร่ได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกเหมือนตื่นรู้ทางสติปัญญาบางอย่างทั้งคนที่เฝ้าระวังและคนที่ควรคบหาเดี๋ยวผมจะสรุปให้คุณผู้ฟังนะครับเพื่อที่จะให้เข้าใจง่ายๆคนที่เราควรคบหาที่เปรียบเสมือนน้ำใสที่เราควรดื่มคนประเภทแรกก็คือคนที่มีจิตใจสงบหนักแน่นและมั่นคงไม่ปล่อยให้ตัวเองหุนหันพลันแล่นคนประเภทที่2คนที่รู้จักให้กำลังใจและสนับสนุนการเติบโตของผู้อื่นคนประเภทที่3คนที่มองเห็นคุณค่าในชีวิตและมองเห็นคุณค่าของผู้อื่นคนประเภทที่4คนที่มีสติปัญญาสามารถพูดคุยเรื่องมีสาระถกสิ่งที่มันซับซ้อนหรือคลุมเครือได้อย่างสร้างสรรค์และคนประเภทที่5คนที่รู้จักใช้คำพูดให้ปราศจากมลทินครับต่อไปครับคนที่ควรเฝ้าระวังคนประเภทที่1คนที่เปลี่ยนแปลงจิตใจตามสภาพอารมณ์คนที่ขาดคอมมิตเมนต์หรือขาดระเบียบวินัยในชีวิตของตัวเองคนประเภทที่2คนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนโดยไม่คำนึงถึงผู้อื่นคนประเภทที่3ครับคนที่มองโลกในแง่ลบและชอบวิพากษ์วิจารณ์ชอบบ่นนั่นเองคือคุณผู้ฟังน่าจะเคยเจอโมเมนต์ที่ไปเจอใครสักคนแล้วเขาเอาแต่บ่นรู้ตัวอีกทีท่านก็หมดพลังแล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับพลังงานมันส่งต่อและเปลี่ยนผ่านกันและกันอยู่ตลอดเวลาอยู่ที่ว่าท่านพาตัวเองไปอยู่กับคนที่มีพลังงานแบบไหนนั่นเองคนประเภทที่4คนที่พูดแต่ไม่ลงมือทำและคนประเภทที่5ครับคนที่ใช้คำพูดอย่างไร้การควบคุมจบครับถ้าคุณผู้ฟังศึกษาปรัชญานี้ให้ลึกซึ้งจริงๆนะครับท่านจะรู้เลยว่าการพาตัวเองไปอยู่กับคนที่เป็นบัณฑิตที่เป็นน้ำใสมันมีคุณค่าขนาดไหนและผมได้บอกวิชาทั้งหมดให้แก่ทุกท่านแล้วครับผมเองก็ได้เรียนรู้จากปรัชญานี้ไปด้วยกันและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้และอยากใช้เวลาเรียนรู้กับทาง The Library Learn ให้ลึกซึ้งกว่านี้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเราครับณตอนนี้เรามีทั้งปรัชญาความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองตำราจิตวิทยาวงเล็บสายดาร์กก็มีนะครับซึ่งบางศาสตร์มันเป็นวิชาที่ผมไม่สามารถเอามาพูดออกสื่อได้แล้วก็จะมีเนื้อหาเข้ามาเรื่อยๆต้องขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนมาจนถึงตอนนี้เป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่เราได้มาเรียนรู้ด้วยกันครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับนี่คือวิชาที่ทรงพลังที่สุดที่พวกเราจะมอบให้แก่ท่านมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ตั้งแต่ระดับกายภาพไปจนถึงจิตวิญญาณหากทุกท่านสามารถทำให้3องค์ประกอบนี้มีพลังงานที่สูงได้ความเป็นไปได้ใหม่จะเกิดครับและทั้งหมดนั้นอยู่ในตัวท่านมาตั้งแต่แรกแล้วการเรียนรู้และการศึกษาคือสิ่งที่กำหนดอิสรภาพในชีวิตด้วยสิ่งนี้จะทำให้คนกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการด้วยการศึกษาเราจะสร้างโลกใหม่ได้ทั้งใบ
นี่คือเหตุผลที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในคลาสออนไลน์นะครับ The Mastermind of Millionaire จิตวิทยาความสำเร็จสู่สมองมิลลาร์สำหรับคอร์สนี้ครับวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคมและวันที่ 26 ตุลาคมเริ่มคอร์ส 1:09 นาทีครับและเรามาเรียนรู้กับ The Mastermind of Millionaire กันนะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ